สวัสดีค่ะโอ้มาพร้อมความสดใสเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ น้องนายกับน้องน้ำหวานค่ะโหก่อนอื่นนะคะแพรวทอล์กต้องขอขอบพระคุณทั้งคู่เลย วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา แล้วก็ส่งมอบแรงบันดาลใจด้วยการพูดคุยกับเราในครั้งนี้อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นายชนิดาภานะคะ เป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Chasing Love พี่เองก็ลำบากค่ะ รับบทเป็นสองค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะ ก็รับบทเป็นเพียงราวินในเรื่อง Chasing Love พี่เองก็ลำบากค่ะ หลายคนกำลังติดตามกันเลยนะคะ ได้ยินว่า Chasing Love พี่เองก็ลำบากเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องแรกของทั้งคู่ด้วยนะคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่า ตอนที่เราได้รับคำตอบว่าอุ๊ยเราได้เล่นเรื่องนี้นั้นตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างเอาใครก่อนน้ำหวานอะน้ำหวานก่อนอะ ก็จริงๆตั้งแต่แรกเลยที่ได้รู้ว่าเล่นเป็นเพียงอะค่ะ หนูไม่เชื่อเลยว่าตัวเองได้เล่น เพราะว่ามันเป็นพีเรียดที่สั้นมากค่ะ เหมือนเราเข้าค่ายมาเดือนตุลา แล้วก็เดือนพฤศจิกาก็มีโปรเจกต์มาให้เราเล่นแล้วแล้ว โอ้เร็วมากค่ะเก่งมาก ใช่ค่ะ แล้วหนูอ่ะก็ไม่เคยเรียนการแสดง ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลย ก็เลยไม่เชื่อว่าตัวเองได้รับบทนี้ แต่ว่าพอรู้ว่าโอเค ลงโปรเจกต์นี้จริง ๆ แล้วก็เลยเหมือนพอได้รับโอกาสมาก็ต้องตั้งใจให้เต็มที่แล้ว ด้วยความที่เราเริ่มมาจากศูนย์นะคะเราอาจจะต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษ เพื่อที่จะทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ซึ่งก็สำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะ ใช่ น้องนายล่ะคะ ตอนนั้นตอนที่รู้เหมือนกันไหม สำหรับหนูนะคะ อย่างแรกหนูรู้สึกดีใจจนร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนาะหนูก็รู้สึกว่าใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ โอกาสนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่สำคัญมากๆกับหนู แต่พอเราหายดีใจแล้วความดีใจมันผ่านไปแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าต่อจากเนี้ยเราจะทำโอกาสเนี้ยให้มันคุ้มค่ายังไง เราก็เลยตั้งใจตั้งแต่เวิร์กช็อปศึกษาตัวละครทำยังไงบ้างให้โอกาสที่เราได้รับมาเนี่ยมันคุ้มค่าที่สุดค่ะ ถามนายต่อเลยแล้วกัน พอได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์แล้วเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วเนี่ยมีเรื่องไหนในชีวิตที่ทั้งคู่เลยนะคะ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานนะคะ น้องนายอะไรเปลี่ยน สำหรับหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าจะเปลี่ยนทั้งมุมมองทางด้านการใช้ชีวิตและการทำงานเลยค่ะ ปกติหนูจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะกดดันตัวเองเวลาทำงานค่ะ ก็คือเวลาทำอะไรผิดเนี่ยหนูจะค่อนข้างคิดวนอยู่นาน แต่พอเราเนี่ยได้มาทำงานในด้านการแสดงตรงนี้ ได้เจอคนเก่งๆแล้วก็ได้ลองผิดลองถูก หนูก็เลยเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยการผิดพลาดมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่นา มันก็เป็นการที่ทำให้เราได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น ต่อจากนี้หนูก็เลยชมตัวเองใจดีกับตัวเองมากขึ้นค่ะ ดีมากตะกี้เราต้องพูดเองเลยว่าเราต้องรักตัวเองต้องผูกพัน ใช่ กับตัวเองนะคะ ใช่ น้ำหวานล่ะคะ ค่ะก็ขอพูดเสริมจากพี่นายก่อนแล้วกันว่าตอนที่พี่นายได้บทอะวันแรกที่พวกเราได้บทอะค่ะหนูยังมีรูปที่พี่นายกอดบทไว้อยู่เลยว่าตัวเองได้บทที่สองยังเป็นรูปแบบพี่นายกอดบทอย่างนี้อยู่เลยใช่ ก็ดีใจที่เราทั้งคู่ได้มาเล่นคู่กัน แล้วก็ด้านการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่การเข้าวงการมาใช่ไหมคะของหวานถ้าเรื่องการใช้ชีวิตก็จริง ๆ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยค่ะปกติเลย แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมาคือความรับผิดชอบ เพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้เราเข้ามาทำงานแล้วมันเป็นการทำงานที่ต้องทำงานเป็นทีมอะค่ะ มันอาจจะต้องมีเรื่องของความรับผิดชอบ การตรงต่อเวลาของเราที่มันต้องรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็จริง ๆ ด้วยความที่หวานเริ่มมาจากศูนย์อะหวานมี mindset หนึ่งที่เชื่อมากๆว่าเราไม่มีอะไรที่มันจะสำเร็จได้โดยเราไม่ได้พยายามอะค่ะหวานเชื่อว่าถ้าเราพยายามยังไงมันก็จะสำเร็จแน่นอน การที่มันไม่สำเร็จอะแปลว่าเราพยายามไม่พอ สิ่งเนี้ยก็เป็น mindset ที่หวานยึดไว้ตอนที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้อะค่ะ ก็คือมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นนั่นเอง ใช่ เนาะยิ่ง ค่ะ ทำงานกับคนหมู่มากพูดง่ายคือเวลาเราทำงานแบบนี้ เราป่วยทีไม่ได้แล้วนะ
ใช่ไหมป่วยก็ยากละห้ามเลทอีกถูกไหมวันเนี้ยโอ้โหมันก็จะมาพร้อมกับความภาระหน้าที่และความรับผิดชอบอะไรอย่างแต่สิ่งที่ตามมามันคุ้มเพราะมันก็เป็นสิ่งที่เราเลือกที่จะทำและรักที่จะทำนะคะ ใช่ค่ะ ในฐานะที่เป็นผลงานเรื่องแรกด้วยนะคะของทั้งคู่เนี่ยก็คงจะมีเรื่องที่ตื่นเต้นท้าทายนะมีฉากหรือว่ามีโมเมนต์ไหนไหมคะที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองมากที่สุด แล้วก็ผ่านมันมาได้อย่างไรใครก่อนดี เดี๋ยวหนูเริ่มก่อนได้ค่ะสำหรับหนูนะคะหนูจริงๆมันมีหลายๆฉากเลยนะคะ ที่รู้สึกว่าเราต้องออกจากคอมฟอร์ทโซนตัวเอง แต่หนูว่าไม่ใช่แค่การแสดงที่ยากค่ะสำหรับหนูมันเป็นความยากคือความเชื่อในตัวเอง เชื่อว่าเราจะทำได้ดีพอหรือเปล่า บางทีเราก็กดดันตัวเองมากเกินไป แต่ว่าหนูโชคดีมากๆที่มีน้องเป็นพาร์ทเนอร์เพราะว่าอย่างช่วงเวลาออกกองเวลาซีนไหนที่หนูจะเครียดๆหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองทำออกมาได้ไม่ดี ก็จะมีน้องคอยเชียร์อัพให้กำลังใจ เป็นกำลังใจ ตลอด ให้ ใช่ค่ะ หนูก็เลยกล้าที่จะปล่อยตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็ น้ำหวานแอบดูพี่นายยังไง แบบพอเรารู้ว่าเขาเครียดเขาจะมีอาการยังไง จริงๆ หวานอาจจะเป็นคนปล่อยให้เขา ถ้าเวลาไหนที่อยากอยู่กับตัวเองอะค่ะ ก็จะปล่อยให้เขาอยู่กับตัวเอง แต่ว่าบางทีอะเหมือนเขาก็จะไม่อยากอยู่กับตัวเอง เขาก็จะมาขอปรึกษาหรือว่าแบบมาขอชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบให้กำลังใจเขาใช่ค่ะ แต่ก็จะมีทั้งสองโมเมนต์เลย บางโมเมนต์พี่นายก็จะแบบต้องแบบไปคิดไปจัดการกับตัวเองอะเนาะ เราก็เป็นหน่วยกำลังใจเนาะ ใช่ค่ะ เป็นหน่วยให้กำลังใจ แล้วตัวน้ำหวานเองอ่ะมีไหมที่ต้องออกจากคอมฟอร์ทโซนหรือมีความท้าทายจากการทำงานครั้งแรกในครั้งนี้ จริง ๆ ของหวานเยอะมากเลยค่ะ จริง ๆ เริ่มมาตั้งแต่วันไพลอตเลย ก็คือวันนั้นเป็นการออกกองจริงครั้งแรกแล้วเราเล่นไม่ได้ ด้วยความที่แบบพีเรียดมันสั้นมากๆ เวลาเตรียมตัวเราก็ค่อนข้างน้อย แล้วพอมาเล่นเราก็กดดันตัวเองอะค่ะ แต่ว่าพอมาออกกองจริงอะเหมือนเราก็มีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น เรารู้แล้วว่าเราต้องเจอกับอะไร เราก็เลยแบบตั้งรับได้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้หวานรู้สึกว่าออกมาจากคอมฟอร์ตที่สุดเลยอะนะคะ คือหวานเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็น แล้วก็เป็นคนดำน้ำไม่ได้ ไม่ชอบให้แบบตัวเองไปอยู่ใต้น้ำแต่ในซีรีส์เรื่องนี้มีฉากที่หวานกับพี่นายต้องกระโดดลงไปใต้สระว่ายน้ำแต่ว่ายังไม่ถึงนะคะนี่สปอยหรือเปล่าใช่แอบ นั่น สป คือ อย นั่นคือคอมฟอร์ทโซน ใช่ค่ะ ก็เป็นการเอาชนะหัวใจตัวเอง อ๋อก็ต้องติดตามดูฉากนี้กันในสิ ใช่ค่ะ จากคนที่ไม่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยไม่กล้าเลย ฮึบอยู่เลยค่ะ ฮึบ น้ำ ต้อง ตา ไป จะ ดู ไหลตลอดเวลา ตอนนั้นรู้ไหมว่าน้องว่ายไม่เป็น รู้ค่ะรู้ แล้วให้กำลังใจน้องยังไง เราก็คอยอยู่ข้างๆ ก็อยู่ข้างเขาตลอดเว ฮึ ลา บไปด้วยกัน แล้วน้องอีกอย่างนะคะ น้องเป็นคนขี้หนาวด้วย แล้วซีนนั้นต้องใช้เวลาถ่ายค่อนข้างนานเลย น้องก็แบบนอนแบบยืนสั่นแล้วก็นอน หนาว ก ก็ อด หนาวกลัวก็กลัว ใช่ค่ะหนาวก็หนาวกลัวก็กลัว แต่ว่าน้องเก่งมากค่ะ แต่ก็ผ่านมันมาได้ ใช่ แต่จะยังไงนะก็โดยติดตามกัน ใช่ นะ ค่ะ เราร่วมงานกันมาก่อนหน้าที่จะมาร่วมในเรื่องในซีรีส์เรื่องนี้เรารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วไหมคะ หรือเพิ่งจะมาเจอกัน จริง ๆ เราเพิ่งรู้จักกันตอนที่เข้ามาแคสในค่ายพร้อมกันค่ะ อืม แล้วก็ทำความรู้จักกันประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราก็รู้ว่าได้คู่กันเลยใช่ไหมพี่นาย ใช่ค่ะ ประทับใจอะไรในตัวพี่นาย คือหวานเป็นคนไม่ค่อยชวนคนอื่นคุยใช้คำนี้แล้วกันเหมือนเราคิดไม่ออกว่าเราจะพูดอะไรดี แต่ว่าเขาเป็นฝ่ายเข้ามาหาเราก่อน เข้ามาชวนคุยก่อน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเป็นฟรีสเปซของเราเหมือนกันนะ แบบเราสบายใจที่ได้อยู่กับเขา เพราะว่าด้วยการที่เขาแบบเข้ามาหาเราก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าแบบรู้เนาะว่าอ๋อคนนี้น่าจะเป็นแบบว่าอาจจะขี้อายเก็บตัว เราต้องเป็นคน approach ใช่ ก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะ อืมแล้วตัวเราเองมีประทับใจอะไรน้องบ้าง จริงๆหนูอยากเล่าก่อนว่า จริง ๆ หนูสองคนจบมาจากโรงเรียนเดียวกัน ใช่ค่ะแล้วพอวันแคสเนี่ยพอเรารู้ว่าน้องเรียนโรงเรียนเดียวกับเรา มันก็เลยเหมือนเป็นการเราคุยกันง่ายขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราก็คุยกันทุกวันแล้วก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น แล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย แต่เราสองคนเนี่ยยังไม่เคยร่วมงาน ยังไม่เคยเจอกันในพาร์ทการทำงาน แต่พอหนูได้ลองมาทำงานกับน้องแล้ว สิ่งแรกที่หนูประทับใจจากตัวน้องเลยคือ น้องตัวเท่านี้อายุเท่านี้แต่เป็นคนหนึ่งที่เก่งมาก หนูประทับใจตรงนี้ของน้องมาก เราเห็นพาร์ทในด้านการทำงานของน้องแล้วรู้สึกเลยว่า น้องเป็นคนที่เก่ง
ใช่ค่ะ ประทับใจในความสามารถของน้อง ใช่ เนาะ ค่ะ อาจจะประทับใจในความดุเวลาหนูทำงาน เหรอตายแล้วหน้าหวานขนาดนี้ดุเหรอ ดูนะคะ ดุ เวลา ยังไง ทำงานเขาซีเรียสมาก ใช่เป็นคนซีเรียส ใช่ เวลา ค่ะ ทำงานนะคะ หวานเป็นคนซีเรียสแล้วนายอ่ะเป็นคนซีเรียสไหม ก็ซีเรียสอยู่นะคะ แต่ไม่เลเวลเท่าน้ำหวาน ใช่ค่ะ ก็ช่วยกันซัพพอร์ตกันละกัน ช่วยๆกัน นะคะ ใช่ค่ะ อ่ะอยากให้ทั้งคู่นะคะลองสรุปเรื่องราวของตัวเอง ยากไปไหมเนี่ยนึกว่าคำถามนางงามเนาะสรุปเรื่องราวของตัวเองด้วย1แฮชแท็กเราจะตั้งชื่อของแฮชแท็กตัวเราเองว่าอะไรอ่า ตัวเราเองหรือว่าตัวละครคะตัวเราเอง ตัวเราเองเลย ตั ตัว ว เรา เรา เอ เอง ง เลยอืม พี่ก่อนไหม ให้เวลาคิดใครก่อนดี พี่ก่อน ให้พี่ก่อนไหม พี่ก่อน โอเค เลยค่ะ สำหรับตัวหนูนะคะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นแฮชแท็กความพยายามไม่เคยทำร้ายใครค่ะ อืม ค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูเชื่อในประโยคนี้มาก ๆ เพราะว่ากว่าหนูจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย หนูใช้ความพยายามอย่างมาก แล้วระหว่างทางที่เราพยายามมาเนี่ย มันไม่เคยสูญเปล่า เราได้อะไรกลับมาจากความพยายามนั้นเสมอ ไม่ว่าสิ่งที่เราพยายามมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ระหว่างทางที่เราพยายามเนี่ย หนูก็จะได้พัฒนาตัวเอง ได้เป็นคนที่แข็งแรงขึ้น ได้เป็นคนที่เก่งขึ้น แล้วความพยายามทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ย มันก็ทำให้มีหนูในตรงนี้ในวันนี้ค่ะ ความพยายามไม่ทำร้ายขอเสียงประมือนะคะ ให้กับแฮชแท็กของนายหน่อย น้ำหวานบอกเครียดละ จะต้องคิดแฮชแท็กเหมือนกันแล้วนะ คิดได้ยัง เขามา ได้นะ เวจริงจังเลย ตอนแรกเรามาเวเล่นๆ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเวจริงจังบ้างดีกว่า เล่นๆก็ได้ได้หมดอ่ะ เล่นได้เล่นได้ เปลี่ยนเวจริงจังละ ของหวานเป็นทำเต็มที่ในทุกวันนะคะ เพราะว่าจริง ๆ หวานเป็นคนไม่ชอบทำอะไรก้ำกึ่งเนาะ เป็นคนแบบไปสุด ถ้าแบบเลือกจะทำอะไรแล้ว จะมีแค่คำว่าดีที่สุดเท่านั้น ก็เลยรู้สึกว่าเวลาโอกาสมันเข้ามา มันไม่รอเราว่าตอนนี้เราทำได้หรือเราทำไม่ได้ แต่เรามีทางเลือกแค่ต้องคว้ามันไว้ก่อนแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด ก็เลยเชื่อในประโยคว่าทำให้ดีทำให้เต็มที่ในทุกวัน นี่ไง เป็นคนจริงจังนะ แล้วเป็น perfectionist ใช่ไหมเนี่ยอ๋อขอเสียงประมือให้กับน้ำหวานหน่อยนะคะ อันนั้นเป็นแฮชแท็กของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าวันนี้ธีมของเราคือเป็น stage of stories ค่ะ และความพิเศษก็คือทุกคนเนี่ยจะได้จับคำถามภายใน story box เดี๋ยวเราขอ box มาเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคำถามง่ายๆ คนอะไรนะ คนละ2คำถามเลยเหรอ โอเค คนละ2คำถาม คุณได้สิทธิ์คนละ2คำถามเลยค่ะหยิบขึ้นมาก่อนนะคะ คนละ2แล้วเดี๋ยวค่อยๆอ่านทีละคำถาม2แล้วนะอ่ะน้ำหวานบ้าง2คำถามนะคะอ่ะน้องนายดูคำถามแรกของตัวเองอ่านดูซิเขาถามว่าอะไรเอ่ย เรื่องที่ภูมิใจในตัวเองที่สุด อ่ะมีอะไรบ้างไหนบอกมาซิ เรื่องที่ภูมิใจในตัวเองที่สุดก็อย่างที่หนูพูดไปเมื่อกี้เลยค่ะ หนูก็กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ เราก็ใช้เวลาพอสมควร แล้วอืม คือการที่หนูได้มาเล่นซีรีส์ได้มามีซีรีส์เป็นของตัวเอง ได้มามีพาร์ทเนอร์เป็นของตัวเอง สิ่งแรกเลยที่หนูลืมทำคือหนูลืมภูมิใจในตัวเอง ใช่ค่ะ แล้ววันนี้โอเค หนูคิดออกแล้ว เรื่องที่ภูมิใจในตัวที่สุดคือเรื่องนี้แหละค่ะ เนาะแล้วในที่สุดเราก็ทำได้ ใช่ นะคะ ค่ะ และเกิดขึ้นจากความพยายามของเราด้วย อันนั้นคือคำถาม ใช่ แรก ค่ะ นะอ่ะมาถึงคำถามแรกของน้ำหวานบ้าง ของหวานคำถามแรกคือ1เรื่องที่ได้เรียนรู้จากปีที่ผ่านมาค่ะ ถ้าจะทำงานหนักอยู่ไหมปีที่ผ่านมา ได้เรียนรู้อะไร1เรื่อง หวานได้เรียนรู้ว่า อย่าท้อละกัน มันมีวันที่เราทำไม่ได้อยู่แล้ว หรือวันที่เราทำได้ไม่ดีอยู่แล้ว แล้วมันก็จะมีคนที่มาบอกว่าเราทำไม่ดีอยู่แล้ว แต่หวานรู้สึกว่า เราอย่าไปท้อหวานรู้สึกว่าบางเรื่องมันอาจจะต้องใช้เวลาใช้ความพยายาม อย่างหวานจากซีรีส์เรื่องนี้คือหวานเริ่มจากศูนย์จริง ๆ แล้วก็
วันนี้มันออกมาเป็นซีรีส์8 ตอนให้ทุกคนได้ชมกันแล้วแล้วแบบหวานภูมิใจกับซีรีส์เรื่องนี้มาก ก็เลยอยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังพยายามทำอะไรอยู่แล้วมันอาจจะยังไม่สำเร็จยังไม่ถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้อะค่ะว่าอย่าท้อนะ บางอย่างมันอาจจะต้องใช้เวลาอย่าไปคิดว่าเราพยายามไม่พอเราแค่ต้องพยายามมันไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็จะสำเร็จเอง ดีมากนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้นะว่าไม่ว่าคุณจะทำภารกิจอะไรก็แล้ว แต่สำคัญที่สุดคือต้องไม่ท้อเดินล้มได้ แต่ต้องลุกขึ้นและเดินต่อนะคะ ของนายคำถามที่สองค่ะ สิ่งที่ชอบในตัวเองที่สุด เรื่องไม่ถูกเลย อะไรนะ หล่อ หล่อเหรอ หล่อเหรอ สิ่งที่ชอบในตัวเองที่สุดเหรอคะ หนูรู้สึกว่าชอบรอยยิ้มค่ะ รอยยิ้มสดใส เพราะอะไรคะ หนูจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะเครียดหรือไม่ว่าจะมีความสุข ไม่ว่าจะอยู่ในโมเมนต์ไหนหนูรู้สึกว่าหนูจะยิ้มไว้ก่อน ไม่ว่าสมมติว่าหนูโดนดุอยู่ หนูก็จะค่ะยิ้มไว้ก่อน ก็เลยรู้สึกว่าชอบรอยยิ้มตัวเองค่ะ ก็ดีนะทำให้บรรยากาศมันไม่ตึงเครียดจนเกินไป ใช่ค่ะ ยิ้มไว้ก่อน ยิ้มไว้ก่อน เอ ค่ะ อนะอ่ะ ค่ะ เขาเรียกว่ายิ้มสู้ ยิ้ม ยิ้ม สู้ สู้ อันนี้ ยิ้มสู้ ดู ค่ะ ดู ยิ้ ยิ้ม มสู้ สู้นะคะอ่ะคำถามที่สองน้ำหวานค่ะ คำถามที่สองนะคะ ถ้าอัปเกรดตัวเองได้หนึ่งเรื่องคือเรื่องอะไร เกรดนะ จริง ๆ อยากอัปเกรดหลายเรื่องเลย อยากอัปเกรดหลายเรื่องมาก แต่ว่าถ้าหนึ่งเรื่องที่อยากทำได้เลยตอนนี้ปุ๊บเลยคือ อยากเป็นคนเริ่มบทสนทนาได้เก่งๆบ้าง อ๋ออยากพูดอ่ะเข้าใจนะน้องคือน้องอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงถูกไหม ใช่ ในการพู ค่ะ ดม อย่างเวลาเจอพี่ๆแฟนคลับหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยช่วงแรกๆอ่ะหนูให้พี่เขาชวนคุยด้วยหนูพูดไว้ก่อนเลยว่าพี่คะชวนหนูคุยได้เลยนะคะ หนูชวนคุยไม่เก่ง แต่ว่าตอนนี้หนูก็พัฒนาขึ้นแล้วนะคะ พัฒนาขึ้นไหมคะ พัฒนาขึ้นนะ ถ้าวันไหนน้องเงียบก็ชวนน้องก่อนนะ เออได้ ใช่ค่ะ นะเดี๋ยวพยายามอัปเกรดตรงนี้ให้ได้ เดี๋ยวก็ได้เองเนาะชวนคุยเยอะๆ ได้ค่ะ แต่จริงๆ หนูอยากเสริมนะคะ จริงๆ น้องก็ชวนคุยเก่ง เก่งมะ อยู่ที่ energy น้องตอนนั้นว่า อ่า ตอนนั้นมี energy หรือเปล่า ถ้ามีอ่ะชวนคุยเก่ง อาจจะช่วงนี้ เชื่อสิ โมเมนต์เหนื่อยอยู่ เพราะว่าเราสนิทกันหนูเลยชวนเธอคุยแล้ว ก็ไอ้นี่ก็จริง อาจจะ energy ด้วยแล้วอาจจะเป็นความสนิทด้วยเขินไงบางคนถ้าไม่สนิทคนแปลกหน้าอาจจะไม่ค่อยกล้าไงก็ต่อไปนะ ใช่ จะกล้ามากยิ่งขึ้นละอืม ค่ะ เป็นกำลังใจให้มาถึงคำถามสุดท้ายเรียกว่าเป็นคำถามดีกว่าเรียกว่าเป็นฝากไว้ให้กับแฟนๆทุกคนนะคะเพราะว่าซีรีส์ Chasing Love เนี่ยพี่เองก็ลำบากเนี่ยตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะคะแล้วก็ใกล้จะถึงบทสรุปได้ค่ะว่าจะบทสรุปวันที่ 17 กรกฎาคมนี้แล้ว ใช่ ไหม ค่ะ ใช่ วัน ไหม ศุกร์ที่จะถึงแล้วค่ะ ว้ายเร็วมากเลยถ้างั้นมาแชร์นะฝากซะหน่อยกับซีรีส์เรื่องนี้นายก่อนละกัน ค่ะก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง Chasing Love พี่เองก็ลำบากด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินทางใกล้มาถึงตอนจบแล้ว หนูก็อยากให้ทุกๆ คนอยู่ด้วยกันจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะได้เห็นการพัฒนาของตัวละครแต่ละตัวว่าจุดจบแต่ละตัวจะเป็นยังไง แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความตั้งใจที่พวกเราทั้งสองคนแล้วก็รวมถึงนักแสดงที่ไม่มาในวันนี้ด้วยว่าเราตั้งใจใส่ลงไปในเรื่องนี้มากแค่ไหนค่ะ น้ำหวานค่ะ ค่ะก็ซีรีส์ของเรานะคะมีทั้งหมด 8 ตอน เมื่อวานก็เพิ่งออนแอร์ EP ที่ 7 ไปเลย แต่ว่าก็ต้องขอบอกทุกคนอย่างนี้ว่า เดินทางกันมาถึง 7 ตอนแล้วเนี่ยยังไม่มีคู่ไหนสมหวังกันเลย ก็อยากให้ทุกคนไปร่วมลุ้นพร้อมกันว่าแล้วทั้งหมด3คู่เนี่ยจะสมหวังยังไงใน EP สุดท้ายวันศุกร์นี้นะคะ ก็ถ้าทุกคนได้ดูแล้วเราอยากมารับชม Final Episode กับพวกเราพร้อมกันก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major นะคะ รีบไปซื้อกันเลย ได้เลยค่ะ ขายแล้วใช่ไหมคะ ขายแล้วค่ะ โอเค ค่ะแล้วก็อยากปิดท้ายอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้เริ่มดูซีรีส์ Chasing Love พี่เองก็ลำบากนะคะ สามารถดูได้ตั้งแต่ตอน 1 ถึงตอนที่ 7 เลยนะคะ ทางแอปพลิเคชัน 1D หรือว่า Netflix ได้เลยค่ะ
แวะมาลองชิมกันได้นะคะ หนูรับรองว่าถ้าดูตั้งแต่ตอนที่ 1 แล้วพี่จะไม่หยุดดูแน่นอน นี่ Chasing Love พี่เองก็ลำบากนะคะ ติดตามน้องนายน้องน้ำหวานกันให้ได้นะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น่ารักมากวันนี้มา